พี่เชื่อว่า DNA ของแก๊งดีวายในปัจจุบันเนี่ยกับ DNA เราอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมันคือคนที่มันสู้แหละก็รู้สึกว่ามันสู้การพูดคุยกันมันเหมือนแบบมันเหมือนทุกคนเล่าเรื่องตัวเองว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างแล้วรู้สึกว่ามันสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยจะเอาไหมนั่นแหละพี่ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดเชื่อมมากกว่าเพราะอย่าลืมว่าเราไม่เคยรู้จักกันเลยเพราะฉะนั้นการคุยกันมันมีแค่เรื่องอดีตและก็เรื่องความรู้สึกที่ว่าแล้ววันพรุ่งนี้เขาจะยังสู้ไหมทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันมีระบบช้าๆแต่ชัวร์ต่อให้วันนี้จะยังไม่ได้เดย์แต่แฟงเชื่อว่าแฟงก็ยังยอมที่จะเสียเวลาถ้าเขาให้โอกาสเราอะแฟงยอมนะไม่มีปัญหาเลยการที่เรายังต้องเป็นเทรนนีรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาทบทวนตัวเองได้กลับมาลดอีโก้ลงได้กลับมาเปิดใจให้เราได้พัฒนาเราในเวอร์ชั่นใหม่ไปต่อมันมีเพื่อนอะเอาจริงตรงเนี้ย5 คนที่เหลือตรงเนี้ยมันจับมือมันจูงกันอะทุกคนมันประคองกันมาเรื่อยๆถ้าไม่มีเพื่อนๆผมว่าอาจจะมาไม่ถึงจริงสิ่งที่ทำให้ผมไม่ล้มเลิกก็คือผมรู้ว่าผมเลือกทางนี้แล้วอะรู้สึกว่าต้องไปให้สุดแล้วอีกอย่างคือมีเพื่อนคอยเติมแพชชั่นมีบริษัทคอยเติมแพชชั่นให้ต่างๆผมรู้สึกว่าต้องทำให้ได้พอกลับมาที่ว่าการพูดคุยกันไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นศิลปินบริษัทก็จะมีขั้นตอนในการออดิชั่นหรือในการทำงานร่วมกับศิลปินหรือเทรนนีที่ก่อนที่จะเป็นศิลปินเราก็มีกติกาเราอยู่ดีพอเราต้องการนักสู้หรือต้องการคนที่รู้สึกว่าเรามั่นใจตัวเขาได้ไหมเขาต้องฝึกต่อเพราะเราเชื่อว่าจริงๆการฝึกมันคือการฝึกให้ชำนาญหรือการฝึกเพื่อให้เรามีลูกเล่นใหม่ๆมันไม่มีใครเก่งที่สุดการฝึกฝนคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาเท่านั้นเองแม้กระทั่งทุกวันนี้ศิลปินเราทุกวงยังต้องฝึกอยู่ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทรนนีหรือศิลปินก็ยังคงต้องฝึกอยู่จนถึงทุกวันนี้เคสของ DY คือใช่เขาต้องฝึกแต่ฝึกโดยการที่เราจะไม่ทำอะไรให้เลยเขาต้องไปคุยกันเองวันที่คุยวันแรกต่างยังไม่ได้เข้ามาเลยด้วยซ้ำเราจะมีคนอยู่แค่5 คนต่างเนี่ยก็เข้ามาหลังจากนั้นเขาต้องคุยกันเองบริษัทพี่บอกว่าพี่มีหน้าที่ดูและคอมเมนต์อย่างเดียวทีมงานมีหน้าที่ดูและคอมเมนต์อย่างเดียวมันก็เลยเหมือนกันเดิมพันกันทั้ง2 ฝั่งทั้งฝั่งศิลปินและฝั่งค่ายถ้าเกิดคุณอยากเดบิวต์กับเราเจอกันเดือนละครั้งทำโจทย์ทุกอย่างมาเองไปซ้อมเองฝึกเองอยากพรีเซนต์อะไรทำมาเองเราจะมีที่ดูอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นโชว์ร้องเต้นใช่เป็นเพอร์ฟอร์มร้องเต้นแล้วก็มีโชว์เต้นและโชว์เดี่ยวด้วยใช่พอพี่วุฒิให้โจทย์มาว่าพวกเราจะต้องทำเทสกันเองเหมือนมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างฟรีมากว่าอยากเทสเพลงอะไรก็ไปเลือกกันมาแล้วมาโชว์ให้ดูนะถามว่ามันยากไหมมันก็มีส่วนที่ยากเพราะว่าเราทำทุกอย่างกันเองหมดแต่ถามว่ามีส่วนที่ดีไหมมันก็มีส่วนที่ดีอยู่ก็คือมันจะมีเอลิเมนต์ความเป็น6 คนนี้อยู่ในผลงานที่เราเพอร์ฟอร์มออกมาจริงๆตื่นเต้นครับแล้วก็เครียดตึงเครียดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ตอนเทสแรกก็เครียดฮะเพราะว่าพี่วุฒิเขียนมาไว้ในไลน์กลุ่มว่าอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันทุกคนนะเราจะเลือกคนที่พร้อมที่สุดตอนนั้นคือแบบเครียดแบบนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ถูกก็คือได้แต่แบบตั้งใจซ้อมอย่างเดียวเลยคือเราพอค่อนข้างรู้ว่าสีของวงจะไปในทางไหนตัวของเราเองก็จะมีหน้าที่ในการทำรูปแบบโชว์ให้มันออกไปในสีนั้นที่ใกล้เคียงซึ่งในแต่ละครั้งเราก็จะพยายามเปลี่ยนสีมันแบบสมมติส้มใช่ไหมคราวนี้ก็อาจจะส้มแดงๆหน่อยอาจจะเป็นส้มน้ำเงินหรือจะส้มอะไรเงี้ยเราจะมานั่งคุยกันตลอดว่าเทสครั้งนี้เราอยากจะให้คนดูเราเห็นเราเป็นสียังไงซึ่งกระบวนการตั้งแต่แบบแกะท่าแปลเนื้ออัดเสียงพวกเราก็เริ่มทำกันเองหมดพี่แฟงกับพี่ต้าจะเป็นพาที่แกะท่าแล้วก็ปล่อยท่าให้น้องๆผมช่วยเก็บแล้วกระบวนการอัดเพลงอะไรเงี้ยจะมาอยู่ที่ผมมิกซ์มาสเตอร์อัดเพลงแปลเนื้อใหม่แต่งเนื้อเพิ่มใส่แอดลิบทุกคนก็จะมาห้องผมแล้วก็มานั่งทำเพลงมันสนุกดีนะช่วงนั้นคือมันเป็นการที่แบบเราได้ลงมือทำได้คิดและทำอะไรด้วยตัวเองจริงๆแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยว่าแบบโชว์มันเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเรามาอัดแอปยังไงให้มันเป็นโชว์ของเราดี
ตอนที่ไปเทสแต่ละทีเรากะว่าเราจะซ้อมร้องด้วยแล้วก็เราจะทำเป็นเหมือน backing track ขึ้นมาในการซ้อมอะไรเงี้ยขึ้นมาเองเพื่อที่ว่าการซ้อมจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบเหมือนเราได้ร้องสดจริงๆเหมือนเราได้โชว์จริงอะไรเงี้ยแล้วแบบเสียงเราที่อัดที่ร้องเข้าไปในไมค์จะออกมาเป็นยังไงเราก็ไปที่ห้องสมุดกันแล้วไปช่วยกันอัดเสียงไปดูว่าใครต้องปรับการร้องตรงไหนบ้างตรงไหนใส่ลายประสานอะไรได้บ้างตรงไหนที่แบบจะฮาร์ปยังไงให้มันเหมาะกับเพอร์ฟอร์มอย่างเงี้ยเราค่อนข้างทำกันบ้านมาเดี๋ยวแบบระดับหนึ่งแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรามีไฟมากๆเป็นช่วงที่ชุลมุน ชุลมุนมากของ DIY คือมันต้องปรับจูนกันให้ไปในทิศทางเดียวกันหมอตังเองอะเป็นคนที่เราไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อนเลยเป็นตัวละครใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเจอหน้าหมอตังครั้งแรกเรารู้สึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมไอคนนี้อะไรเงี้ยแบบเป็นแบบทุกคนก็จะแบบเกิด question mark ที่หน้าหมอแล้วก็จะคุยกันก่อนตอนแรกเจอหมอแบบทุกคนแบบจะไหวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่น่าเชื่อว่าหมอเป็นคนหนึ่งที่เข้ากับอีก5คนที่ดีมากเป็นตัวจิ๊กซอว์สุดท้ายที่แบบลงตัวมากๆเลยมาช่วยเติมเต็ม DIY ให้เป็น DIY เราต้องทำเองแบบทุกกระบวนการขั้นตอนเราต้องซ้อมเองวางแผนเองจัดตารางซ้อมเองทำเพลงเองโอเคถ้าจะต้องทำเองแปลว่าต้องลุยทุกคนต้องช่วยแล้วมันเลยเกิดความสามัคคีที่รวดเร็วมากเลยอันนี้คือสิ่งที่ได้จากการเทสโดยที่พวกเราทุกคนไม่รู้ตัวมันความเป็นทีมเวิร์ก ทุกคนเหมือนพยายามจะจับมือกันไปเรื่อยๆไม่อยากให้ใครแบบตกอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับทุกครั้งมันมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องปรับปรุงทุกครั้งคือเหมือนการเทสทุกอย่างครับเหมือนแบบว่าเขาจะให้โจทย์ว่าเดือนนี้จะมีเทสนะไปแบบซ้อมกันมาไปหาเพลงกันมาแล้วพวกเราก็จะมานั่งคุยกันแล้ว6 คนว่าเฮ้ยเดือนนี้เราอยากให้เพลงมันเป็นประมาณไหนดีอยากโชว์มูดไหนของพวกเราออกไปเดือนนั้นก็เป็นเพลงนี้ปุ๊บพอเป็นเพลงนี้พวกเราก็เลยแบบมาคุยกันว่าอ่ะใครจะร้องท่อนไหนลองมาเปิดฟังเพลงกันเหมือนแบบเป็นการเทสที่พวกเราทำเองหมดทุกอย่างจริงๆเพื่อที่จะแบบมาโชว์ให้พวกเขาดูว่าพวกเราสามารถทำได้แบบนี้นะเราสามารถโชว์แบบนี้ได้นะผมว่าการที่เราเริ่มต้นอย่างนั้นมันเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าแบบทั้ง6 คนมันเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันใกล้ถึงความเป็นจริงอะทีมงานค่อนข้างประทับใจเขาได้รับคำชมมาตลอดทุกครั้งที่มาเพอร์ฟอร์มที่บริษัทและเราก็ชมเขาด้วยความจริงใจว่าเขาทำดีจริงๆจนมาถึงครั้งหนึ่งเป็นโจทย์ที่พี่ให้เป็นโจทย์สุดท้ายที่จะบอกว่าเขาจะได้เป็นศิลปินไหมโจทย์ง่ายมาก the best of me ก็เราคิดว่าอะไรที่ดีที่สุดของเขาอะให้เอามาโชว์เลยซึ่งในมุมมองพี่ก็มองว่ามันน่าจะได้เห็นอะไรที่ว้าวมากๆในมุมของที่เราเห็นน้องมาหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยแต่มันดันกลับกันโชว์นั้นกลายเป็นโชว์ที่แบบหายนะที่สุดในการเทสตอนนั้นพี่รู้สึกเลยว่าหรือวงนี้มันจะไม่เกิดมันเป็นเทสที่ต้องดึงความเป็นตัวตนของเราออกมาแต่เราทุกคนกลับสับสนโจทย์ของเราเองตอนนั้นจริงๆเราต้องหา the best หาสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองสิ่งที่ใช่ที่สุดของตัวเองแต่เราทุกคนกลับไปมองอะไรที่มันไกลตัวมากๆเลยตกใจเพราะในโมเมนต์ตอนนั้นเราคิดว่าเรามาถูกทางแต่สิ่งที่เราได้รับมันผิดทางกลัวทุกคนกลัวหมดกลัวว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อเลือกเพลงคิดถึงจังมาหาหน่อยใช่แล้วเอาไปร้องอะไรเงี้ยเหมือนแบบคิดว่าการที่แบบว่าเป็นตัวอะไรเงี้ยสดใสเนี่ยแหละคือแบบว่าข้อดีของอะไรเงี้ยก็แบบพยายามจะแบบทำให้เขาเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าผลลัพธ์มันกลายเป็นอีกแบบนึงเหมือนพี่วุฒิบอกว่าเหมือนแบบไม่ได้คิดมารู้สึกกับตัวเองตั้งแต่ตอนที่โชว์เสร็จแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงหรือว่าอะไรไปถึงเขาเลยอะไรเงี้ยก็รู้ตัวแล้วว่าแบบเราไม่ได้ฟีลไปกับเพลงที่เราร้องเสียใจโชว์รวมเขาโอเคแต่ว่าที่เป็นโชว์เดี่ยวมันแบบมันผิดโจทย์ไปหน่อยพอเทสกันเสร็จทุกคนก็แบบแบงค์ไปเลยว่าเพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนเป็นช่วงที่เขาบอกว่าแพลนต่างๆมันใกล้จะเริ่มมาแล้วพอเราก้าวพลาดในครั้งนั้นมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบแพลนเดบิวต์ของเรามันจะยังเกิดขึ้นอยู่ไหมเป็นครั้งแรกที่ผมเห็น
สมุยร้องไห้ พอเทสกันเสร็จ ก็นั่งกันอยู่ข้างบนกันแบบเครียดกันอยู่ห้องนั้นอยู่เลยจนแบบพี่ๆทีมงานเขาต้องขึ้นมาดูว่าไหวกันไหมแล้วก็แบบมาช่วยแบบพูดแบบให้กำลังใจพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับว่าสู้ต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเป็นแค่การตีโจทย์ผิดมากกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบเราหรือแบบจะเกลียดเราอะไรเงี้ยครับมันเหมือนแบบเรากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วอะแล้วเราไปล้มก่อนหน้าเส้นชัยตรงนั้นอะนิดเดียวอะทุกคนมันเหมือนแบบเราเทสกันผ่านมาหลายรอบมากได้รับคำชมมาทุกรอบแต่พอถึงรอบนี้แบบรอบที่มันสำคัญที่สุดเรากลับพลาดในรอบนี้ คือผมรู้สึกแค่ว่าเราอยากโชว์ในอีกมุมหนึ่งที่คนในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เลพิเซนต์มาให้ใครดูผมเลือกที่จะเสนอแบบเป็นวายแบบโอสคูลเป็นแบบ 90 เป็นบรูโนมาอะไรเงี้ยแต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ผมอาจจะเตรียมตัวมาไม่ดีด้วย เพลงมันอาจจะไม่ได้ฟิตกับเราด้วย ต้องไปทบทวนตัวเองพักหนึ่งเลยแหละก็เหมือนหลังจากเทสครั้งนั้นก็คือยกกันไปเที่ยวทะเลไปผ่อนคลายจิตใจ สมุยบล็อกปะเนี่ยนี่อยู่กับสมุยแอนเฟนวันนี้เราจะเดินทางไปที่อเมริกาครับผมโอเคเชียงใหม่ไม่เหรอไปเลยไม่ได้ปารีสเหรอ เฮ้ยเราจะขับรถไปอเมริกากันนะวันนี้โอเคพร้อมเดินทางเลยป้าเจอกันที่หัวหินจริงๆตอนแรกเราไม่ได้กะว่าจะต้องมาจริงจังเลยกันหรอกเพราะว่าการมันเป็นแบบทริปพักผ่อนอะแต่ละคนก็อยากจะมาปล่อยวางชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าอยากคุยกันหน่อยก่อนที่จะกลับไปทำงานด้วยกันก่อนที่จะกลับไปแบบสู้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเนี้ยเหมือนเรามาจูน energy กันเรามาเติมไฟให้กันแล้วมันก็ได้ผลจริงๆเรารู้สึกว่าทุกคนเปิดกันมากขึ้นทุกคนรับฟังกันในข้อดีข้อเสียใครแบบรู้สึกยังไงกับใครเรากล้าที่จะพูดกันตรงๆแล้วก็ไม่จัดกันหลังจากวันนั้นนะทุกอย่างเราเหมือนเรารักกันในตัวตนของเรามากขึ้นเที่ยวทะเลเสร็จกลับมาทุกคนเตรียมเพลงเลยแบบถ้ามีเทสอีกจะเอาอีกอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือเป็นเทสครั้งสุดท้ายที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามาเทสแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแหละเทสครั้งสุดท้ายที่ผ่านก่อนเป็นดีวายพอเทสเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเราจะเดบิวต์คุณภายในเดือนหน้าซึ่งมันเป็นประมาณแบบ3 อาทิตย์หลังจากวันเทสคิดหนักเหมือนกันนะเรื่องออกโทป๊อปเพราะว่าเวทีมันใหญ่มากและมันเป็นอะไรที่ประสบการณ์ของน้องอะสิ่งห้องซ้อมเนาะกับสนามจริงมันต่างกันแต่ณตอนนั้นอะเราก็คิดเหมือนกันว่าเอาจริงเลยนะไม่มีอะไรจะเสียถ้าวันนั้นน้องจะทำพลาดอะหรือทำไม่ดีอะพี่เชื่อว่ามันจะเป็นบทเรียนของเขาให้เขาไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นถึงแม้เราจะรู้ว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากกับเวทีนั้นแต่สุดท้ายอะโอเคอะเราเชื่อว่าเขาทำได้ก็ตัดสินใจเรียกน้องมาคุยณวันนั้นอะไม่มีคนไหนเซโนนะแต่ลึกๆไม่รู้ว่าพอตอนออกจากห้องตอนหลังจากประชุมเสร็จอะสติแตกกันไหมอะไรเงี้ยแต่ณวันนั้นอะไม่มีใครเซโนทุกคนก็บอกจะทำให้เต็มที่พี่รู้สึกว่าโอเคในมุมของบริษัทหรือในมุมโปรดักชันเราก็จะทำทุกอย่างซัพพอร์ตเขาให้เต็มที่ในเวลาที่มีอยู่ก็ทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดพอพี่วุฒิบอกว่าดีวายจะได้ขึ้นเอาท็อปว่าโอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเราทั้งหมดแบบไม่คิดว่าแบบเราจะแบบมายืนตรงนี้เลยอะไรเงี้ยไปอยู่บนเวทีใหญ่มากแบบสนามเฮ้ยราชมังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นเพราะว่าแบบมันเป็นการโชว์เพลงของตัวเองครั้งแรกแบบที่ราชมังมันเกินความฝันของเรามากเพราะว่าเรามาคือความฝันของเราแนวนั้นคือการแค่ที่เราได้เดบิวต์ด้วยกัน6 คนแต่พอเรารู้ว่าเราต้องขึ้นที่งานออกโทป๊อปแล้วมันเป็นที่ราชมังซึ่งแบบมันใหญ่มากแล้วมันเป็นความฝันของทุกๆคนที่แบบว่าอยากไปขึ้นเพอร์ฟอร์มที่นี่แล้วเราได้โอกาสนั้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเราได้ขึ้นสเตจด้วยกันในเพลงตัวเองในเพลงชูก้าเรียกเพื่อนๆแต่ละคนตอนนั้นทุกคนค่อนข้างกดดันเพราะว่าฟังเพลงใหม่วันนั้นเลยท่าเต้นแบ่งท่อนบล็อกกิ้งทุกอย่างต้องเสร็จภายในแบบประมาณ2 อาทิตย์ในหัวคือเราจะทำยังไงให้ออกมาดี
ชูก้าเนาะมันเป็นเพลงที่เราเตรียมมาไว้ พอหลังจากที่เราเห็นน้องเริ่มมีแววอะเราก็เตรียมเพลงแล้วล่ะครั้งแรกมีการเปิดเพลงเดโมให้เขาฟัง แล้วก็เป็นการพูดคุยกันแหละบอกว่าอันเนี้ยมันคือเพลงที่จะใช้เปิดตัวทุกคนนะเราทุกคนอ่ะจะต้องถ่ายทอดเพลงนี้ให้เป็นเพลงของตัวเองให้ได้ไอ้คำว่า positive vibe ตรงเนี้ยไอ้ความที่แบบความน่ารักความเท่บางอย่างหรือความที่ต้อง engage ทำให้คนรู้สึกว่าสนุกไปกับเขาให้ได้เนี่ยเขาต้องถ่ายทอดด้วยความรู้สึกตรงนี้ให้ได้จริงๆซึ่งสุดท้ายเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีนะกับชูก้าที่เป็นเพลงเปิดตัวเขาเหมือนฝันนะฟังรู้สึกว่าเหมือนฝันมากเลยมานั่งรีมายตอนเนี้ยก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เหมือนรู้ตัวอีกทีคือยืนบนเวทีแล้ว จบแล้วอ้าวนี่โชว์จบแล้วดีใจมากๆเลย รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวในชีวิตที่ทำได้สักที มาดีใจมากไม่คิดว่าลูกมาจะได้แบบไปยืนอยู่บนเวทีนั้นอะไรอย่างเงี้ยพูดกับตัวเองตลอดว่ามันไม่ใช่แบบว่าโอกาสมันจะเข้ามาง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วพอมันเข้ามาแล้วโหว่าแบบโอเคเราจะต้องพัฒนาตัวเองเราต้องเก่งขึ้นอะไรเงี้ย ตอนฟังเพลงชูก้าครั้งแรก ผมรู้สึกว่านี่แหละเป็นสีของวงเรา มันมีความ energy มีความสนุกสำหรับฮอปป๊อปอ่ะมันเป็นราชมังมันใหญ่มาก ซึ่งเราต้องแบบเพิ่ม energy เข้าไปอีก ให้มันส่งได้แบบทั่วราชมังจริงๆ จบปุ๊บกลับห้องแต่งตัวเดินไปหาทุกอยู่ๆทุกคนร้องไห้แบบรวมถึงผมด้วยแบบกอดกันแบบเป็นวงแล้วก็ร้องไห้พร้อมกันเลย ตอนแรกเรากลัวด้วยซ้ำว่าจะไม่มีใครกรีดให้เราเลยแบบขึ้นไปแล้วทุกคนเงียบกริบอะไรเงี้ยแต่พอวันนั้นมันกลายเป็นว่าเราขึ้นไปแล้วมันมีคนกรีดคนกรีดยังพอมีคนจำเราได้บ้าง อันนี้มันคืออะไรที่แบบเหมือนจุดไฟอีกครั้งหนึ่งให้เราแบบอย่างน้อยระยะเวลาที่เราเทรนมาทั้งหมดสู้มาทั้งหมดมันก็ยังมีคนรอที่จะซัพพอร์ตเราต่อนะมันเหมือนมีคนเดินข้างๆเราตลอดโดยที่เราไม่เห็นตัวเขานะแต่มันมีใช่อย่างที่สำคัญที่สุดผมรู้สึกว่าผมขึ้นเวทีไปแล้วผมสนุกไม่ว่าจะเหนื่อยอะไรไม่รู้แหละแต่ขึ้นเวทีไปแล้วสนุกรู้สึกว่าได้เจอกับคนที่เขามารอเราตั้งแต่เช้าพี่ๆทีมงานที่แบบทำให้สเตจนี้แบบไฟอย่างสวยเวทีอย่างดีผมว่าทุกคนเหนื่อยหมดทุกคนที่ทำงานเหนื่อยทุกคนแต่ถ้าเรามองรอบๆข้างมองคนข้างหลังมองไปรอบๆตัวแล้วจะเจอกำลังใจอยู่เต็มไปหมดแหละนี่ผมว่า มีแต่ร้องไห้เดี๋ยวอารมณ์นะ ผีเสื้อความมันจะสวยงามได้เนาะมันต้องผ่านวงจรชีวิตอะทุกอย่างต้องน่าเกลียดก่อนเป็นหนอนไว้ก่อนกว่าจะฟูมฟักใช้เวลาอยู่ในดักแด้ก่อนกว่าจะได้ปีกที่สวยงามเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนมันก็เหมือนการเป็นศิลปินแต่ผีเสื้ออายุมันสั้นเราอยากให้เขาเป็นผีเสื้อที่แบบที่มีวันตายได้ไหมอะ